ดูนะแข่งจะเรื่องถึงงานอะไรนี้รู้แล้วได้จะทำโครงการรักแม่น้ำหัวกลุกครั้งที่7นี้ขึ้นซึ่งใช้ประโยชน์ร่วมกันมามีต้นน้ำตั้งแต่อำเภอสุขครินการดำรงชีวิตทั้งทางด้านการติดต่อค้าขายการความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมลงมีมลพิษดังขึ้นกับแม่น้ำแห่งนี้ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าคณะกรรมการชุมชนของอสม.เทศบาลเมืองสุไหงโคลกพี่น้องชุมชนบริเวณริมคลองสุไหงได้มานะคะร่วมโครงการ Beginning Day ในวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการได้กล่าวรายที่ใช้น้ำในอำเภอสุไหงเราทั้งหมดเลยนะคะโดยเฉพาะน้ำแล้งน้ำแห้งนะคะเราโชคดีนะคะที่ป่าเนื่องจากว่าเขาทำนายไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าปีนี้น้ำจะแล้งมากกว่าทุกปีนะคะรักษาความสะอาดบริเวณริมคลองตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ทุกแม่น้ำสวยกุลกนะครับก็แม่น้ำสวยกุลกก็นับว่าเป็นแม่น้ำบาบาเราก็ใช้แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำไม่ดีเท่าที่ควรก็อยากเติมการประปาระบายน้ำลงพื้นที่ผลิตน้ำแล้วก็ใส่ช้าแล้วก็ใส่แก่ที่บัตรเด็กเลยปวดแขนเลย